อมพิเศษเลยเป็นไงไมค์อลิซิสได้อยู่เอฟเฟกต์ไม่รู้ว่าใช้เบอร์ไหนนี่ยังไม่ได้ลองดูเลยนะไม่ได้ลองเลยเจอไหนมันโลคัตทิ้งก่อนไม่ลองครับใหญ่ดีแบบแผ่แวบแผ่แวบทอมมันมาออกช่องเดียวครับรวมใช่ไหมใช่ออกช่องรวมคาเบลอยู่ไหนคาเบลตัวนี้น่าจะคาเบลคีย์บอร์ดมันมีคีย์บอร์ดตรงเบสโซโล่ออกไหมกีตาร์โซโล่นี่เบสเซตเบสกันแยกไลน์
ายดี ชื่อทดสอบชื่อ พี่ลองปรับเอา ชื่อ ลองพูดไปดู ชื่อชื่อฮัลโหลสวัสดีครับชื่อเฮ้อันนี้มันมีแค่8 ตัว ชื่อทดสอบได้ละดังว่าถ้าเราห่วงเราเฝ้าหลังเฝ้าห่วงแผ่นดินและบินเงินกายก็ลืมไม่ลงอาน้องคิดเธอชายเราบนภูมิร่างกายอาบตรวจทุ่งน้ำตรวจเย้ายวนในตาเชื่อลังค่อยแงนคอยแผ่นเอิญคอยจิกปากนิ่งเพลินทำเหรียญเงินหล่นหลวงเต็มท้องนากับข้าวลงมือเลี้ยวเกี่ยวดองน้องนางนั้นนาเจ้าเคยสัญญาจะมาหน้าฝนต้องคอยเหมือนคนเป็นไข้ก็ทวดบอกขอสอวิ่งเลยเหนื่อยจะจอดน้ำท่วมแห้งปอดข้าวเต็มนาปลาเต็มไหก็โบกรถข้างทางฟังน้ำตาห่วงใยรับคนเที่ยวใหม่ช่วยนำพาลูกนางบ้านนามาด้วย อันนี้ใส่ FIR นะครับ FIR เสียงแหลมเสียงกลางนะครับเน็ตเวิร์กตัวนี้เน็ตเวิร์กของ Soundtech ของเฮียนายเลยนะครับตัวนี้
ไม่ได้แก้ไขพรีเซตใดๆลองใส่ FIR เข้าไปนะครับโอเคเดี๋ยวลองฟังเสียงดูโปร่งล่างเลยกับเขาเป็นเน็ตแสบด้วยครับแสบอยู่ข้างละ4 ใบนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะไปรวมกัน4 ใบคนดูประมาณ 7,000 คนจะบอกเขาเข้ามาดูยังจะบอกแบนมาดูยังเดี๋ยวก็ตามมาดูโอเคนะครับเดี๋ยวพบกันอีกรอบนะครับรอบที่2รอบนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไม่ได้จูนครอบตู้เบสนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ